ท่านผู้ชมในปี2022นี้ทางแผนกกสิกรรมและป่าไม้นครหลวงเวียงจันทน์ได้กำหนดแผนพัฒนาสอสีเขียวด้วยการปลูกต้นไม้อยู่สถานที่ที่สำคัญและเส้นทางหลวงเส้นต่างๆตามคำขวัญปลุกขบวนการสีเขียวเพื่อเฉลิมฉลองวันปลูกต้นไม้แห่งชาติ1มิถุนายน2022ในตอนเช้าของวันที่25พฤษภาคมแผนกกสิกรรมและป่าไม้นครหลวงเวียงจันทน์ได้เปิดขบวนการเฉลิมฉลองวันปลูกต้นไม้แห่งชาติ1มิถุนายน2022ที่ตลาดอินทรีย์แผนกกสิกรรมและป่าไม้บ้านหนองไห้เมืองหาดไซฟองนครหลวงเวียงจันทน์โดยมีทานท้องผัดวงมณีรองรัฐมนตรีกระทรวงกสิกรรมและป่าไม้ทานลาดสายนวลทสิงห์หัวหน้าแผนกกสิกรรมและป่าไม้นครหลวงเวียงจันทน์ทานบุญเพ็งสินนวงพรเจ้าเมืองหาดไซฟองพร้อมด้วยภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมกิจกรรมด้วยการปลูกต้นไม้ประเภทต้นไม้เป็นดอกหลายกว่า10ต้นตามแผนพัฒนาสอสีเขียวประจำปี2022ของนครหลวงเวียงจันทน์ภายใต้คำขวัญปลูกขบวนการสีเขียวเพื่อเฉลิมฉลองวันปลูกต้นไม้แห่งชาติ1มิถุนายน2022อีกหนึ่งกิจกรรมในการเปิดขบวนการเฉลิมฉลองวันปลูกต้นไม้แห่งชาติ1มิถุนายน2022แม่นงานตลาดนัดวางแสดงเบียร์ไม้ที่เดินตลาดอินทรีย์แผนกกสิกรรมและป่าไม้บ้านหนองไฮนครหลวงเวียงจันทน์โดยเริ่มแต่วันที่25พฤษภาคมหาวันที่5มิถุนายน2022ในงานตลาดนัดครั้งนี้ได้ต้องโฮมเอากลุ่มผู้ผลิตและจำหน่ายเบียร์ไม้ประเภทดอกไม้ประดับเบียร์ไม้กินมากเบียร์ไม้อุตสาหกรรมทั่วนครหลวงเวียงจันทน์จำนวน36ห้านเข้ามาร่วมวางแสดงและจำหน่ายในงานสำหรับแผนพัฒนาสอสีเขียวประจำปี2022แผนกกสิกรรมและป่าไม้นครหลวงเวียงจันทน์ได้แบ่งเป็นหลายกลุ่มบริมสิทธิ์คือการพัฒนาเส้นทางสีเขียวที่จะสุ่มใส่ปลูกต้นไม้หลายกว่า 1,000 ต้นเรียบแคมทางเลขที่11เหนือเส้นทางดอนก้อยเส้นทางบ้านหนองไฮเส้นทางตัดไม้บ้านห้วยโฮงหาห้องมอแม่เล็กซึ่งกวม5เมืองคือเมืองสีโคตะบองเมืองจันทบุรีเมืองศรีสัตนาคเมืองไซเซษฐาและเมืองหาดไซฟองรวมความยาวของเส้นทางประมาณ9กิโลเมตรการสร้างสำนักงานห้องการสีเขียวโรงแรมสีเขียวโรงเรียนสีเขียวและวัดสีเขียวโดยจะปลูกไม้หลายกว่า 5,600 ต้นรวมเนื้อที่หลายกว่า9เฮกตาร์การพัฒนาโรงจักรโรงงานสีเขียวอยู่เมืองสังทองและเมืองนาไซทองจะปลูกเบียร์ไม้ 24,000 ต้นในเนื้อที่หลายกว่า24เฮกตาร์การปลูกป่ารักษาป่าธรรมชาติป่าสงวนป่าป้องกันและการปลูกไม้เป็นสินค้าโดยปลูกไม้อุตสาหกรรมหลายกว่า 2,000 ต้นในเนื้อที่8เฮกตาร์อยู่เมืองสังทองและเมืองศรีโคตะบองนครหลวงเวียงจันทน์ในปี2021นครหลวงเวียงจันทน์สามารถผลิตเบียร์ไม้ได้หลายกว่า 2,500,000 เบียร์ปลูกไม้ได้หลายกว่า600เฮกตาร์